ฐานิสตอรี่นำเสนอจันทราสดงตอนคนชั่วไร้หัวใจบท22หลีซูซูเคยเห็นความคมกริบของเหมยชื่อมาแล้วนางแงะหน้านิดหลบมิให้ผิวหนังถูกบาดตอนนี้ข้าเหนื่อยมากไม่อยากสู้รบตบมือกับเจ้าหลีซูซูว่าไม่แน่ปีศาจจิ้งจอกอาจกลับมาเจ้าแน่ใจหรือว่าจะอยู่ที่นี่พูดจบนางก็คิดจะดันเหมยชื่อออกฐานไถจิ้นกำลังจะพูดอะไรกลับเห็นแววตาของหลีซูซูเปลี่ยนไปสีหน้าแข็งทื่อไปหลายส่วนนางกระพริบตาดวงตาที่เดิมทีดำขาวตัดกันชัดเจนเวลานี้รูม่านตากลับทอประกายสีม่วงประหลาดเล็กน้อยฐานไถจิ้นพลันคิดถึงโลหิตหยดหนึ่งที่ปีศาจจิ้งจอกดิดใส่ตรงหว่างคิ้วหลีซูซูก่อนจะจากไปนั่นเป็นอะไรกันแน่เขาระแวดระวังในสิ่งที่ไม่รู้เสมอกำลังจะสกัดนางกลับพบว่าเหมยชื่อในมือถูกหลีซูซูกำไว้ปิดใจต่อมาดวงหน้าเล็กมอมแหมมก็แนบลงบนหลังมือเย็นเฉียบของเขาแสงที่สะท้อนจากหิมะขาวทำให้ฐานไถจิ้นมองเห็นสิทธิ์วงตาของนางอย่างชัดเจนในดวงตาใสกระจ่างของนางยามนี้สะท้อนเงาของเขาหลีซูซูมองเขาอย่างจดจ่อในดวงตามีแต่ความอ่อนโยนปิติและจริงใจฐานไถจิ้นแค่นยิ้มว่าถูกอาคมปีศาจช่างหน้าขยะแขยงจริงๆจิ้งจอก7 หางอายุพันปีโลหิตของมันคือสิ่งใดคิดดูก็รู้ฐานไถจิ้นไม่อยากเสียเวลากับหลีซูซูในเมื่อนางมีสติอยู่การฆ่านางก็แทบเป็นไปไม่ได้ราตรีมาเยือนแล้วในเมื่อเอาลูกกลอนปีศาจมาไม่ได้เขาก็ควรรีบไปจากที่นี่ขืนยังไม่ไปจะไม่ทันการส่วนหลีซูซูนางจะเป็นอย่างไรไม่อยู่ในความคิดคำนึงของเขาโดยสิ้นเชิงขณะกำลังจะลุกขึ้นเหมยชื่อในมือถูกเด็กสาวแย่งชิงไปจากนั้นหลีซูซูก็กระโจนใส่เขาจนล้มลงบนพื้นเด็กสาวกดไหล่เขาไว้ดวงตาสีม่วงอ่อนระบายยิ้มนางพลิกมือใช้เหมยชื่อจ่อเขากระซิบเบาๆริมหูว่าฐานไถจิ้นเจ้าอ่อนแอถึงเพียงนี้เชียวหรือว่าเจ้ามิได้ระวังป้องกันข้าเลยฐานไถจิ้นตอบเสียงเย็นเจ้ารนหาที่ตายในตาสีดำของเขาเข้มลึกงูตัวเล็กที่มีลายปรากฏตัวข้างหลังนางฐานไถจิ้นหัวเราะเย็นชาหนึ่งทีงูตัวเล็กพุ่งเข้าใส่หลีซูซูอย่างเงียบเชียบฐานไถจิ้นเฝ้ามองอย่างเย็นชาในเมื่อไม่ได้สติเช่นนั้นก็ตายไปเสียเถอะมุมปากเขากระตุกยิ้มสะใจไม่ว่าใครเวลาที่ตื่นตระหนกใกล้ตายล้วนอัปลักษณ์ยิ่งทั้งนั้นนางเองก็ต้องเป็นเช่นนั้นแน่นอนหลีซูซูเหมือนจะไม่ได้สังเกตงูพิษข้างหลังนางยังคงกดไหล่ของเด็กหนุ่มรอยยิ้มในดวงตาสีม่วงเข้มข้นกว่าเดิมนางเปลี่ยนไปประคองแก้มเขาโดยที่เขาไม่ทันตั้งตัวและก้มศีรษะลงจังหวะที่ใบหน้าถูกสัมผัสอย่างอ่อนโยนฐานไถจิ้นยังไม่ทันได้เก็บแววชั่วร้ายบนใบหน้างูตัวเล็กข้างหลังหลีซูซูสะงักกระทันหันเมื่อไม่มีคนบงการมันก็ร่วงลงมาจากกิ่งไม้อย่างทุลักทุเลไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดตนเองที่จำศีลในฤดูหนาวอยู่ถึงมาปรากฏตัวที่นี่ก่อนจะเลื้อยหนีเข้าไปในโพรงอย่างรวดเร็วหลีซูซูเกาะอยู่บนแผงอกของฐานไถจิ้นจู่ๆก็หัวเราะออกมาเสียงหัวเราะของนางใสสนอในค่ำคืนกลางฤดูหนาวของเดือนหนึ่งทำให้ป่าไผ่ดูเหมือนจะอบอุ่นขึ้นฐานไถจิ้นสีหน้าย่ำแย่ยิ่งนักไอสังหารแตกกระจายในดวงตาเขานางกอดคอเขาแน่นกระทันหันคนซุกตัวอยู่ในอ้อมอกเขาเจ้าอ่อนแอก็ไม่เป็นไรต่อไปข้าจะปกป้องเจ้าเองสายหัวไปเขาพลิกมือบีบคอนางอยากจะบีบคอนางให้ตายตรงนี้เลยดวงตาสีม่วงของเด็กสาวมีประกายไหลลวนทั้งที่เป็นสีของความชั่วร้ายยามอยู่บนใบหน้านางกลับไม่ชั่วร้ายแม้แต่น้อยยังเพิ่มความเฉื่อยฉานให้กับดวงหน้าเล็กอีกหลายส่วนหลีซูซูวางคางบนไหล่เขาซุ้มเสียงทั้งแถวเบาทั้งนุ่มนวลค่ำคืนเหมันเงียบสงัดหากตั้งใจฟังให้ดียังได้ยินเสียงของความเขินอายไม่ไปฆ่าชอบเจ้าหุบปากฐานไถจิ้นเม้มปากจนแทบจะเป็นเส้นตรงเขาออกแรงที่มือตั้งใจจะดึงนางออกจากตัวในใจเขาไม่เคยมีคำศัพท์ที่ใช้ด่าคนผู้หนึ่งมากมายถึงเพียงนี้มาก่อนซ้ำซ้อนไร้ยังอายพาตนเองต่ำตมฟอนเฟสโสโครกนางก็เหมือนปีศาจจิ้งจอกตัวนั้นแค่โลหิตหยดเดียวก็มีสภาพเช่นนี้ลำคอหลีซูซูถูกเขาบีบจนแทบหักนางฝืนแงนหน้าขึ้นรู้สึกจนใจเล็กน้อยแต่นางกลับอยากหัวเราะอย่างห้ามไม่อยู่ตอนนี้ร่างกายของทั้งสองคนเปื้อนโคลนในบึงน้ำนางใช้ฝ่ามือยันแผงอกของฐานไถจิ้นหอบหายใจเบาๆบ่นว่านี่ขืนเจ้ายังบีบไม่เลิกข้าจะตายจริงๆแล้วนะมือบนลำคอชะงักไปนางเห็นมุมปากของฐานไถจิ้นผุดรอยยิ้มเย็นชาเสี้ยวหนึ่งมือของหลีซูซูวางลงบนใบหน้าเขาอย่างแผ่วเบาตรงตำแหน่งที่นางหอมแก้มเขาฐานไถจิ้นเจ้าอย่าชอบเยี่ยปิงฉางเลยเจ้ามาชอบข้าเถิดนางยิ้มด้วยท่าทางเขินอายเล็กน้อยแม่นางน้อยรวบรวมความกล้าพูดด้วยใบหน้าแดงเรือกนางไม่รักเจ้าเป็นภรรยาของผู้อื่นไปแล้ว
แต่ข้าจะรักเจ้าให้มากต่อไปข้าจะไม่ให้เจ้าลำบากทั้งไม่ให้ใครหวังแก่เจ้ายังจะให้กำเนิดบุตรแก่เจ้ามากมายเจ้าว่าดีหรือไม่อึดใจต่อมานางก็ถูกเด็กหนุ่มดึงตัวออกริมฝีปากขาวๆซีดไม่รู้เพราะความโมโหหรือเกลียดชังเจ้าฝันไปเถอะหลีซูซูนวดคลึงข้อศอกที่ถูกกระแทกจนเจ็บก่อนกดหน้าอกตรงตำแหน่งหัวใจไว้รู้สึกว่าความรักที่ถาโถมเข้ามาอย่างกระทันหันนี้มากล้นเกินไปนางควบคุมไม่ได้โดยสิ้นเชิงดูเหมือนนางจะไม่เคยชอบใครคนหนึ่งมากถึงเพียงนี้มาก่อนเหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟอยากเข้าไปชิดใกล้เขาแต่นางยังไม่ทันได้เข้าไปลูกธนูเยียบเย็นหลายดอกตกลงบริเวณที่นางอยู่สัญชาตญาณของลิซูซูที่มีต่ออันตรายยังคงอยู่รีบถอยหลังหลายก้าวและสุดนั่งบนพื้นหิมะเห็นในป่าไผ่มีเงาคนชุดดำหลายคนทยอยปรากฏตัวขึ้นพวกเขาคุกเข่าเบื้องหน้าฐานไถจิ้นองค์ชายข้าน้อยมาช้าผู้ที่เป็นหัวหน้าปลายตามองลิซูซูแวบหนึ่งคนผู้นี้จะฆ่าทิ้งหรือไม่ฐานไถจิ้นหลุกตามองดูนางอย่างเย็นชาเด็กสาวมีสีหน้างุนงงมองเขาอย่างน้อยอกน้อยใจอยู่บ้างโทสะในใจเขาปั่นป่วนพาตัวไปคนชุดดำตกใจองค์ชายพวกเขาจะกลับแคว้นโจจะพาเด็กสาวแปลกหน้าผู้หนึ่งไปด้วยได้อย่างไรฐานไถจิ้นโค้งริมฝีปากอย่างเยือกเย็นก่อนเอ่ยว่านางเป็นบุตรีสายตรงเพียงคนเดียวของเยี่ยเซี่ยวพาไปด้วยถึงคราวจำเป็นค่อยฆ่านางทิ้งข่มขวัญเยี่ยวเซี่ยวองค์ชายปราดเปรื่องยิ่งสองหมัดยากจะต้านทานสีกรของศัตรูคนชุดดำกลุ่มนี้วรยุทธ์แข็งแกร่งหลีซูซูถูกมัดตัวอย่างรวดเร็วโลหิตของปีศาจจิ้งจอกสลายไปสีม่วงอ่อนในดวงตานางจางไปทีละนิดสุดท้ายนางก็หมดสติไปรอจนคนกลุ่มใหญ่หายลับไปจากปากปีศาจจิ้งจอกชุดเหลืองย่างกลายออกมามันเลี้ยวอุ้งเท้าของตนเองปากเลยภาษามนุษย์ว่าช่างน่าสนใจจริงๆโลหิตหยดนั้นจะทำให้คนเชื่อจริงๆว่าบุคคลตรงหน้าคือรักแท้ทั้งยังมีฤทธิ์ปลุกกำหนัดทว่ายายเด็กนั่นกลับแค่หอมแก้มเขาทั้งยังสารภาพอย่างชื่นมื่นและบอกว่าจะปกป้องเขาความรักที่เรียบง่ายทว่าร้อนแรงเช่นนี้หากเปลี่ยนเป็นคนอื่นแม้เป็นเพียงมายาช่วงเวลาสั้นๆเกรงว่าจิตใจก็คงหวั่นไหวน่าเสียดายคนที่นางเผชิญหน้าเป็นเด็กหนุ่มชุดดำผู้นั้นเย่ปิงฉางเห็นเซียวหลินทิ้งตัวลงมาในลานเรือนก็รีบวิ่งเข้าไปท่านอ๋องท่านเป็นอะไรไปเซียวหลินลืมตาขึ้นกลางอากาศมีเสียงความเคลื่อนไหวเบาๆเซียวหลินยกมือปกป้องเย่ปิงฉางไว้ข้างหลังครู่ต่อมาอวีชิงก็ร่วงลงมาจากกลางอากาศอวีชิงกระแทกพื้นเต็มๆเจ็บจนได้สติเขาร้องโอ๊ยหนึ่งทีเอวของข้าเย่ปิงฉางเห็นเขาร่วงลงมาจากกลางอากาศก็ตกใจสะดุ้งนางกระตุกเสื้อของเซียวหลินเบาๆเอ่ยถามอย่างไม่สบายใจท่านอ๋องนี่มันเรื่องอะไรกันเซียวหลินพูดอย่างละอายขออภัยตอนเสร็จจากการประชุมขุนนางพบเจอเรื่องเล็กน้อยทำให้เจ้าเป็นห่วงแล้วเย่ปิงจางคลี่ยิ้มอ่อนโยนหัวหน้าองครักษ์มาแจ้งข้าแล้วท่านอ๋องปลอดภัยก็ดีแล้วนางมองอวีชิงท่านนี้คือเซียวหลินไม่ปิดบังนางศิษย์น้องของข้าสมัยเล่าเรียนวิชายุทธอวีชิงไม่ง่ายเลยกว่าอวีชิงจะห้ามตนเองไม่ให้สูดปากกัดฟันได้เขาคลี่พัดจีบออกคืนสู่ทุ่งท่าของคุณชายผู้สง่างามสองคนต่างคานวักกันและกันอวีชิงเจ้าไปรอข้าที่ห้องโถงใหญ่เซียวหลินพูดอวีชิงรู้ว่าเซียวหลินมีธุระจะคุยกับเขาพระชายารองผู้นี้ดูอ่อนแอเปราะบางเรื่องมารฝันครั้งก่อนทำเอานางตกใจไม่น้อยคิดดูแล้วเซียวหลินคงกลัวทำให้นางตกใจอยากจะหารือเรื่องปีศาจจิ้งจอกเจ็ดหางกับตนอย่างลับๆพออวีชิงจากไปเซียวหลินพูดกับเย่ปิงฉางมาเขาจูงมือนางไปนั่งในศาลาพื้นฟ้าเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอมดำโคมไฟในจวนยังคงสว่างอยู่เซียวหลินหยิบกล่องบุผ้าดิ้นใบหนึ่งออกมาจากในอกเสื้อเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเปิดดูสิเย่ปิงฉางเปิดกล่องวิหกไม้น่ารักประณีตตัวหนึ่งกระโดดออกมาจากกล่องบุผ้าดิ้นวิหกไม้ตัวนี้กระพือปีกโบยบินได้จริงๆบินไปพลางส่งเสียงร้องเป็นทำนองเพลงไปพลางเย่ปิงฉางตะลึงงานนางมองเซียวหลินอย่างแปลกใจเซียวหลินทั้งรูปโฉมและนิสัยล้วนเหมือนเทพเซียนยากจะจินตนาการได้จริงๆว่าเขาจะมีความละเอียดอ่อนเช่นนี้ตั้งใจมาเอาใจนางเซียวหลินพูดขึ้นหลายวันก่อนตอนอยู่ในวังเห็นน้องหญิงก้าวมีของเล่นประณีตเช่นนี้นางบอกว่าสตรีล้วนชอบของพวกนี้ดังนั้นข้าจึงไปหามาตัวหนึ่งเจ้าชอบหรือไม่เย่ปิงฉางยิ้มพยักหน้าเซียวหลินจุมพิษหน้าผากนางขออภัยตั้งแต่แต่งงานกับเจ้าก็มีเวลาอยู่เป็นเพื่อนเจ้าน้อยมากจิตใจของท่านอ๋องข้าล้วนเข้าใจดีเย่ปิงฉางตอบเสียงแผ่วข้าไม่ต้องการอะไรมากมายแค่ได้เคียงข้างท่านอ๋องตลอดไปก็พอ
บุรุษที่นางแต่งงานด้วยเก่งกาจทั้งบุญและบูย่อมมิอาจอยู่แต่ในเรือนหลังทั้งวันอีกทั้งเรือนหลังของเซียวหลินไม่มีสาวใช้ห้องข้างและไม่มีอนุอื่นใดสตรีในเมืองหลวงตั้งไม่รู้เท่าใดที่ฉายยี่ปิงฉางหลังลังเลครู่หนึ่งเซียวหลินยังคงกำชับว่าช่วงนี้อยากออกไปข้างนอกบ่อยนักถ้าอยากออกไปให้องครักษ์ลับตามไปด้วยเกิดอะไรขึ้นหรือฮ่องเต้แคว้นโจวสวรรคตแล้วตอนนี้ผู้ที่ขึ้นครองราชย์คือองค์ชาย3ของแคว้นโจวเย่ปิงจางเบิกตาโตเซียวหลินพูดต่อฮ่องเต้องค์ใหม่เปี่ยมด้วยความทะเยอทะยานสั่งสมกำลังทหารที่ชายแดนอีกไม่นานเกรงว่าคงต้องเกิดสงครามอวีชิงจิบชายอีกหนึ่งดอดลิ้นพูดในที่สุดก็มาต้อนรับคนไร้คู่แสนอ้างว้างอย่างข้าเสียทีหากท่านยังไม่มาเหล่าจือคงต้องนั่งอยู่ที่นี่จนกลายเป็นตะเกียงหมดน้ำมันปล่อยให้สิทธิ์น้องรอนานแล้วเอาละละไม่ต้องมาไม้นี้ชายารองของท่านผู้นั้นหลับแล้วหรือเซียวหลินพยักหน้าอวีชิงมองประเมินเซียวหลินพลางยิ้มเจ้าเล่ห์ท่านคงไม่ได้ปั้นหน้าเข่งทื่อหน้าเบื่อเช่นนี้ยามอยู่บนเตียงด้วยกระมังเซียวหลินมุมปากอมยิ้มเหลือบมองเขาอวีชิงยกมือขึ้นก็ได้ข้าไม่พูดส่งเดชแล้วจะว่าไปพวกเราอยู่ในบึงน้ำไม่ใช่หรือไฉนจึงกลับมาที่จวนของท่านได้ข้าเกือบคิดว่าวันนี้ต้องตายอยู่ที่นั่นแล้วเสียอีกมิใช่เจ้าพาพวกเรากลับมาหรือเซียวหลินถามข้ามีปัญญาเสียที่ใดเช่นนั้นเป็นใครไม่ต้องบอกคำตอบก็ชัดเจนอวีชิงพูดต่อเหตุใดจึงไม่เห็นคุณอู่สามสกุลเย่เซียวหลินสายหน้าสีหน้าหนักอึ้งอวีชิงกล่าวคงจะหนีไปได้แล้วนางยังสามารถส่งพวกเราออกมาได้ตนเองก็ต้องจากไปแล้วแน่นอนเซียวหลินยังคงไม่วางใจส่งคนไปสืบดูเงียบๆว่าคุณอู่สามสกุลเย่กลับจวนหรือยังแล้วจิ้งจอก7 หางจะทำอย่างไรข้าบอกก่อนนะข้ารับมือไม่ไหวใครอยากไปก็ไปข้าไม่เอาด้วยแล้วย่อมไม่ให้เจ้าไปอีกครั้งอยู่แล้วเซียวหลินว่าตอนนี้คนที่รับมือกับปีศาจจิ้งจอกได้มีเพียงคนเดียวสิทธิ์น้องยังต้องรบกวนเจ้าไปอาจารย์อาจี้ทีอวีชิงบทฟันพูดผู้อาวุโสจี้ปลีกตัวจากโลกแล้วข้าจะไปหาเขาเส้ที่ใดเซียวหลินดื่มชาอึกหนึ่งคลี่ยิ้มอ่อนโยนสิทธิ์น้องหญิงรงชอบเจ้าไม่ใช่หรือนางต้องพาเจ้าไปหาบิดานางได้แน่อวีชิงถมน้ำลายเหล่าจือไม่ไปหายายตัวแสบนั่นหรอกไม่ง่ายเลยกว่าจะหนีพ้นแล่นมาเมืองหลวงเป็นเหมือนเครื่อให้องค์ชายฝ่ายตรงข้ามของสิทธิ์ที่ตอนนี้มีหน้ามีตาเพียงใดเขาไม่กลับไปวิ่งจับไก่ฟ้าบนภูเขากับเด็กนิสัยเสียนั่นอีกแล้วเซียวหลินเลิกคิ้วไม่ฝืนใจเขาอีกนิสัยของสิทธิ์น้องถูกสิทธิ์น้องหญิงตี2 ทีก็แก้ไขได้2ที่ไม่หายตีหลายๆที่ย่อมดีขึ้นแน่นอนอวีชิงถามต่อจะเกิดสงครามจริงๆหรือเซียวหลินพยักหน้าฮ่องเต้องค์ใหม่ของแคว้นโจวผู้นี้มีความกล้าหาญก็จริงแต่ฐานไถจิ้นยังเป็นตัวประกันอยู่ในราชสำนักเราไม่ใช่หรือฮ่องเต้องค์ใหม่ไม่กลัวพวกเราฆ่าน้องชายของเขาหรือไรราชสกุลเดิมไร้ความปราณีอยู่แล้วเซียวหลินพูดก็จริงฟังว่าองค์ชายและองค์หญิงแคว้นโจวล้วนถูกฮ่องเต้องค์ใหม่ฆ่าทิ้งทั้งหมดวันนี้เสด็จพ่อส่งคนไปจับกุมชื่อจือแล้วอวีชิงยกขาข้างหนึ่งพาดไปบนเข่าของขาอีกข้างคิดถึงเด็กหนุ่มที่เกือบจะลอดใต้หว่างขาของเจ้าอ๋องไปคนผู้นี้อาภัพทีเดียวทั้งยังไม่มีความสามารถอะไรเจ้าอ๋องชิงชังเขายิ่งนักเดาว่าเรื่องการตัดหัวในอนาคตเจ้าอ๋องคงอยากจะลงมือเองด้วยซ้ำไม่เสด็จพ่อหาตัวเขาไม่พบเซียวหลินอย่างเคร่งขรึมสิทธิ์น้องพวกเรามิอาจประมาทศัตรูฐานไถจิ้นเป็นบุคคลไร้กาจผู้หนึ่งท่านหมายความว่าเขาหนีไปล่วงหน้าอย่างนั้นหรืออวีชิงทำหน้าประหลาดเหมือนเห็นผีข่าวจากแคว้นโจวเพิ่งจะส่งมาถึงวันนี้ชัดๆข่าวสารของฐานไถจิ้นกลับไว้กว่าพวกเขาเสียอีกเซียวหลินพยักหน้าวันนี้เดิมทีอยากบอกหลิซูซูไม่คิดว่าจะไม่มีเวลาหากนางทราบข่าวนี้แล้วไม่รู้ว่าจะรู้สึกอย่างไรเขามีปัญญาออกจากแคว้นสย่าได้ด้วยหรือตัวประกันผู้หนึ่งที่เติบโตในวังเย็นตั้งแต่เล็กจะมีอำนาจได้อย่างไรเซียวหลินตอบข้าก็ไม่รู้เช่นกันดังนั้นนี่แหละคือความน่ากลัวของคนผู้นั้นราตรีเหมันท่าเรือลมแรงมากหลี่ซูชูถูกมัดตัวไว้ตอนตื่นมาเบื้องหน้ามืดมิดคนข้างกายผลักนางทันทีสำรวมหน่อยเป็นเสียงสตรีหลี่ซูซูย้อนนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากโลหิตของปีศาจจิ้งจอกเข้ามาในตัวรู้สึกหมดอะไรในชีวิตอยู่บ้างนางกัดฟันจิ้งจอก7 หางที่หน้าโมโหนางถึงขั้นสารภาพรักกับฐานไถจิ้นอีกทั้งยังหอมแก้มเขาตอนนี้คิดถึงความรู้สึกรักชอบฐานไถจิ้นอย่างเร่าร้อนณตอนนั้นแล้วทำให้นางขนลุกไปหมดผลลัพธ์ที่ร้ายแรงกว่านั้น
คือยามนี้นางถูกเชือกมัดมือไพร่หลังคล้องคอดวงตาถูกปิดไว้กระทั่งเดินทางมาถึงที่ใดแล้ว ก็ยังไม่รู้หลี่ซูซูได้ยินเสียงลมรู้สึกว่าตอนนี้พวกเขายืนอยู่ตรงทางลมพัดสตรีผู้หนึ่งผลักนางให้เดินไปข้างหน้า ไม่รู้เดินไปไกลเพียงใดคนกลุ่มหนึ่งจึงหยุดลง ผู้คนรอบด้านพากันคุกเข่าเปล่งเสียงอย่างสะเทือนใจองค์ชายหลี่ซูซูไม่รู้ถูกใครทีหนึ่งทีบังคับให้คุกเข่าลงนางข่มอารมณ์ไว้แม้ไม่เข้าใจนักว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เห็นได้ชัดว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีเอามากๆหลี่ซูชูพยายามลดตัวตนของตนเองเสียงฝีเท้าอันคุ้นเคยย่ำมีคนเอ่ยว่าองค์ชายหูหยินรอท่านอยู่ไม่นานมีเสียงสตรีผู้หนึ่งร้องเรียกดังขึ้นองค์ชายดูเหมือนนางจะเดินย้อนทางลมเสียงจึงถูกลมพัดจนขาดหายหลายปีมานี้ท่านลำบากแล้วฐานไถจิ้นตอบไม่เป็นไรนางมองมายังหลี่ซูซูที่ถูกปิดตาไว้นางคือหลี่ซูซูได้ยินเสียงเย็นชาของฐานไถจิ้นบุตรีสายตรงของเยี่ยวเซี่ยวสตรีผู้นั้นพึมพำเป็นบุตรสาวของโจรเท่าผู้นั้นหรือนี่เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ทีเดียวจากนั้นนึกอะไรได้จึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงยุ่งยากใจข้าได้ยินมาว่าดูเหมือนองค์ชายกับคุณหนูสามสกุลเย่จะแต่งงานกันหากพาหลี่ซูซูกลับแคว้นโจวจริงๆนางต้องไม่รอดชีวิตแน่ไม่ว่าตายด้วยน้ำมือใครล้วนเป็นเรื่องที่หนีไม่พ้นขอเพียงตายอย่างมีคุณค่าก็พอฐานไถจิ้นพูดหลี่ซูซูมองไม่เห็นสีหน้าเขารู้สึกเพียงเสียงเขาเยือกเย็นยิ่งกว่าสายลมในราตรีเหมันเสียอีกนางถอนหายใจเคราะห์ดีที่ความรู้สึกที่เกิดจากโลหิตของปีศาจจิ้งจอกคงอยู่เพียงชั่วคราวหาไม่แล้วถ้านางรักชอบเขาจริงไม่รู้จะทุกข์ใจเพียงใดหลี่ซูซูนับว่ายังมีสตินางวิเคราะห์สถานการณ์ของตนเองผู้คนมากมายเรียกฐานไถจิ้นด้วยความเคารพว่าองค์ชายพวกเขาจะต้องไม่ใช่ชาวแคว้นสย่าแน่นอนหรือว่าจะเป็นคนแคว้นโจวคนแคว้นโจวคิดจะทำอะไรไม่นานหลี่ซูซูก็ถูกพาขึ้นมาบนเรือหัวใจนางจมดิ่งและเข้าใจทันทีเกรงว่าฐานไถจิ้นคงจะกลับแคว้นโจวเขาจะกลับก็เรื่องของเขาแต่นางในฐานะบุตรีของแม่ทัพใหญ่แคว้นศัตรูจะไปไม่ได้เด็ดขาดอีกอย่างเสียงสตรีที่ฟังดูสุขุมมั่นคงนั่นเป็นเสียงของใครองค์ชายจะให้ขังคุณหนูสามสกุลเยี่ยไว้ที่ใดฐานไถจิ้นชะงักเท้าหันกลับมามองหลี่ซูซูผิวที่แก้มของเด็กสาวขาวราวกระเบื้องผ้าต่วนสีดำผืนหนึ่งที่คาดอยู่บนดวงตากลับขับเน้นให้นางดูสุขุมเยือกเย็นไม่น้อยปากนางเป็นสีแดงชุ่มชื้นดูแล้วไม่เหมือนคนที่ตกใจกลัวมองอย่างไรก็น่าชิงชังโดยแท้เขานั่งลงบนเก้าอี้มองนางอย่างเย็นชาหลายใจสาวใช้เห็นฐานไถจิ้นไม่เอ่ยวาจาเนิ่นนานจึงจำต้องเอ่ยถามซ้ำอีกครั้งองค์ชายคุณหนูสามตามใจเขาตอบด้วยความรำคาญจะถามข้าด้วยเหตุใดหลี่ซูซูรู้ว่าเรือกำลังจะออกก่อนที่คนอื่นจะลากตัวนางไปนางเอ่ยปากว่าฐานไถจิ้นสิ่งที่ข้าพูดไปก่อนหน้านี้เจ้าอย่าคิดเป็นจริงเป็นจังข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้าเป็นอะไรสีหน้าของเขาเย็นชาไม่เอ่ยคำพูดใดสักคำหลี่ซูซูไม่ได้ยินเขาพูดอะไรคิดในใจว่าคิดมากไปเสียแล้วทุกคนต่างรู้ว่าปีศาจจิ้งจอกเชี่ยวชาญการมองใจคนเขาคงจะไม่สนใจหรอกขณะก้าวข้ามธรณีประตูฐานไถจิ้นพลันเอ่ยปากเสียงเย็นโยนนางไว้ในห้องเก็บของเลือกห้องที่สกปรกที่สุดหนาวที่สุดและเหม็นที่สุดหลี่ซูซูพูดไม่ออกก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฐานฮิตสตอรี่กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป Don't need no warning. This feeling's right. Vibrations chill through my bones. Sensation.